สวัสดีค่ะมีนาเองค่ะวันนี้มาชวนทำขนมปังไส้กรอกนะคะอันเล็กๆดูความนุ่มความละมุนนะคะเคี้ยวเข้าไปก็ละลายในปากเลยไปเริ่มทำกันเลยไหมคะไปเลยค่ะสวัสดีค่ะลูกชายจะกลับจากโรงเรียนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจะรีบทำขนมปังไส้กรอกค่ะเป็นอาหารว่างให้เขานมค่ะใช้นมอุ่นนะคะ1 ถ้วยตวงนมไม่พอผสมน้ำได้เลยค่ะแบบนี้นะไข่ไก่เบอร์2 1 ฟองแต่เอาไข่แดงไว้นิดนึงจะเอาไว้ทาหน้าขนมปังแบบนี้น้ำตาลทรายค่ะ2 ช้อนโต๊ะพูนๆเกลือ1 ช้อนชาแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะหรือแป้งขนมปังก็ได้ใส่ไปก่อน1 ถ้วยตวงใส่ยีสต์ลงไป2 ช้อนชาทำด้วยความรวดเร็วมีนาใช้อินสแตนต์นะคะวันนี้ใส่แป้งไปอีก1 ถ้วยตวงรวบทุกอย่างให้เป็นก้อนพอรวบกันเป็นก้อนเสร็จแล้วนะคะใส่เนยค่ะเนยอุณหภูมิห้องนี่แหละ2 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยแล้วเราจะนวดให้เนยกับแป้งเนี่ยเข้ากันใช้วิธีการใครนวดไม่ได้แป้งเหลวเกินไปนะคะค่อยๆเติมแป้งเข้าไปได้นะแป้งเนี่ยประมาณ2 ถ้วยตวงครึ่งกับอีกประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะได้เลยนะคะมีนาจะเขียนว่า2 ถ้วยตวงครึ่งกับอีก3 ช้อนโต๊ะนะเผื่อใครนวดไม่ได้นะเดี๋ยววิธีการฟาดแบบนี้นะคะนี่มีนาจะสอนนี่นะคะฟาดแบบนี้ลงไปแล้วก็จับแล้วก็ฟาดไม่ต้องไปนั่งนวดเขาอะค่ะฟาดแป๊บเดียวเองประมาณ 4-5 นาทีเราก็จะได้แป้งแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เอาถาดเนี่ยนะคะทาเนยค่ะทาเนยให้ทั่วก้อนพักไว้ค่ะพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือให้เขาขึ้นเป็น2 เท่านะยังไงอันนี้ก็คือสำคัญนะพักไว้แบบนี้จ้ะเดี๋ยวเราจะตัดแป้งนะคะแบ่งออกเป็นก้อนเล็กๆอะค่ะเท่าลูกมะนาวอะเอาออกมาก่อนออกมาครึ่งหนึ่งก่อนมินาก็แบ่งออกมานิดนึงค่ะลูกเล็กๆเลยแหละเนี่ยถ้าผลวอลนัทก็ได้ค่ะแค่นี้เพราะว่าไส้กรอกมีนาเล็กไงมันอยู่ที่ไส้กรอกของเรานี่แบบนี้นะคะกี่ก้อนก็ว่ากันไปนะคะแล้วแต่ขนาดของไส้กรอกเราจะขึ้นลูกขนาดไหนก็ขึ้นนะหลังจากที่เราปั้นกลมๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราไม่ได้พักแป้งนะเอาขึ้นมาเลยทำเลยคลึงให้ยาวๆหน่อยนึงมีไส้กรอกค่ะไส้กรอกเนี่ยเอาไปนึ่งหรือเอาไปลวกก่อนนะแค่นี้ตัดออกแค่นี้ค่ะไม่ต้องอะไรมากเอาแค่นี้นี่เอาแค่นี้เดี๋ยวทำให้ดูก้อนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราพักแป้งให้ขึ้นเป็น2 เท่านะคะก่อนอบเอาไปพักกันเลยค่ะเดี๋ยวทาไข่แดงนะคะผสมน้ำที่เราไอ้นี่กันเอาไว้นะคะทาเลยค่ะอุ่นเตาอบที่ไฟ160 องศานะคะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมเราจะอบที่ไฟ160 องศานะไปค่ะอบค่ะ
มีนาอบมาแล้วนะคะ เห็นไหมด้วยความนุ่มอบมาประมาณนี้แล้วค่ะ15 นาทีแล้วก็ได้แค่นี้ เอาเนยนะคะทาค่ะ ออกมาร้อนๆแล้วก็บอกเลยว่านุ่มมากฉีกกินไปแล้วนุ่มละมุนได้กี่ก้อนเหรอ40 ก้อนนะลองทำดูนะคะบอกเลยว่าอร่อยมากขนมปังมินิไส้กรอกแบบนี้จ้าทำก็ง่ายค่ะแล้วก็เดี๋ยวพอเขาเริ่มเย็นตัวลงนะคะเราเก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดได้เลยนะคะจะนุ่มๆละมุน